ค่ะดิฉันนางสาวสุกัญญาเอี่ยมคณะมาจากวิทยาอาชีวศึกษาสระบุรีแผนกอาหารและโภชนาการวันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำผัดสปาเกตตี้ผัดขี้เมาทะเลค่ะก็ผัดสปาเกตตี้ก็เป็นอาหารยุโรปนะคะส่วนการที่เรานำมาผัดเป็นผัดขี้เมาก็จะทำให้มีความเป็นไทยมากขึ้นค่ะส่วนผสมหลักเลยก็คือเส้นสปาเกตตี้ค่ะเส้นสปาเกตตี้เราจะนำไปลวกนะคะใส่กับน้ำมะนาวแล้วก็น้ำมันพืชค่ะต้มให้สุกลวกให้สุกนะคะประมาณ15 นาทีแล้วก็จะมีกระชายพริกชี้ฟ้าแดงหั่นแฉลบนะคะแล้วก็เม็ดพริกไทยอ่อนใบมะกรูดค่ะแล้วก็ใบโหระพานะคะแล้วก็กระเทียมสับพริกขี้หนูสับกุ้งสดแล้วก็ปลาหมึกน้ำมันพืชสำหรับผัดนะคะแล้วก็น้ำตาลทรายน้ำปลาซอสหอยค่ะเรามาเริ่มที่การทำเลยดีกว่านะคะเริ่มจากเปิดเตาใส่น้ำมันลงไปนะคะให้ทั่วกระทะค่ะนำกระเทียมกับพริกที่เราสับละเอียดไว้นะคะมาใส่กระทะผัดให้หอมค่ะพริกเราสามารถผัดให้หอมนะคะเราจะใส่พริกตามความที่เราชอบตามความเผ็ดของเราได้เลยต่อไปกระชายค่ะพริกชี้ฟ้าค่ะพริกไทยอ่อนค่ะผัดจนหอมแล้วก็นำกุ้งกับปลาหมึกลงไปผัดที่เราต้องใส่ทั้งกระชายใบมะกรูดเพื่อดับความคาวของกุ้งและปลาหมึกนะคะเราจะใส่เป็นหอยทำอย่างนี้นะคะผัดจนทุกอย่างสุกนะคะหอมมากใส่น้ำเล็กน้อยค่ะเพื่อไม่ให้มันติดกระทะนะคะใส่น้ำเล็กน้อยนะคะคือไม่ต้องให้มันแห้งเกินไปแห้งนะแล้วก็ปรุงรสค่ะด้วยน้ำปลาซอสหอยตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะเพื่อตัดให้มันหวานไม่ต้องใส่เยอะนะคะถ้าเราไม่ชอบหวานพอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะสุกแล้วแล้วก็นำเส้นสปาเกตตี้ใส่ลงไปเลยถือว่าเป็นเมนูที่ง่ายมากเลยนะเราสามารถทำเองได้ผัดให้เข้ากันค่ะเสร็จแล้วค่ะสำหรับสปาเกตตี้ผัดขี้เมาแล้วเราก็ปิดไฟค่ะสำหรับสปาเกตตี้ผัดขี้เมาของเราค่ะก็ทำง่ายๆนะคะหาวัตถุดิบซื้อวัตถุดิบได้ง่ายค่ะค่ะขอบคุณค่ะ